สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำนิกเนมสกูชี่แทนนะคะเราทำมาจาก Heart Play Channel พี่ฮาร์ดนะคะ ก็ให้เลือกสกูชี่ที่ตรงตามชื่อของเราชื่อทวา PRAEWA ถ้าไม่มีตัวหลังก็ต้องเอาสกูชี่ไปโยนตรงหญ้าที่เปียกนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มตัว P กันเลยตัว P นะคะจะเป็นป๊อปคอร์นคิตตี้นะคะนี่นะคะเป็นแถบตัว R นะคะจะเป็นฮิราคุมะA จะเป็นอังปังแมนนะคะE จะเป็นอิริกค่ะW จะเป็นวอเตอร์แพนด้าค่ะ A จะเป็นแอปเปิลค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะแท็กนี้แล้วก็ขอท้าต่อ1 เอ็นดิวคาวิอิเลิฟลี่ค่ะ2น้องแพรหมูอ้วน3อันเดอร์สกอร์แพดเลิฟลี่ค่ะ4ท้าต่อทุกคนที่อยากทำนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย